เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า CapCut สามารถทำให้เราแยกร่างออกจากกันได้เลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับวันนี้อยู่กับแอป CapCut เช่นเคยครับผมมีเทคนิคง่ายๆสำหรับการแยกร่างออกจากกันมาฝากเพื่อนๆครับเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปที่ผมจะใช้วันนี้นะครับเป็นคลิปเดิมเลยนะครับที่เราเดินออกมานะครับเดี๋ยวเราจะมาแยกร่างออกจากการเดินกันครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป CapCut ได้เลยครับแล้วก็ไปสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับเลือกคลิปที่เราถ่ายมานะครับจากนั้นก็กดเพิ่มตามปกติเลยครับวิธีการก่อนจะทำเราจะต้องทำการคัดลอกคลิปก่อนนะครับโดยการคลิกที่คลิปวิดีโอนะครับเลื่อนไปทางขวานะครับเลือกคำว่าคัดลอกแล้วก็แตะพื้นที่ว่าง1ครั้งครับไปที่เครื่องมือ Overlay คลิกคลิปแรกครับจากนั้นเราก็เลื่อนไปหาคำว่า Overlay ที่เป็นลูกศรไขว้แบบนี้นะครับคลิปก็จะได้มาอยู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเพื่อนๆนะครับใช้2นิ้วขยายคลิปนิดหนึ่งนะครับขยายพื้นที่ทำงานหน่อยเราจะได้หาพื้นที่ง่ายๆนั่นเองครับวิธีการนะครับเราก็เลื่อนไปหาจุดที่เราเดินมาและอยากจะให้จุดไหนเป็นจุดที่เราออกจากร่างเราก็เอาจุดนั้นได้เลยครับสมมุตินะครับเราก็เลื่อนมาอยากให้จุดนี้เป็นจุดแรกนะครับสมมุติเราก็แตะที่คลิปข้างล่างนะครับเลื่อนไปหาคำว่าตรึงนะครับอยู่ขวาสุดเลยนะครับกดปุ๊บเข้าไปนะครับมันก็จะเป็นการทำให้เกิดภาพนิ่งนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับเราก็เลื่อนมาทางขวานะครับสังเกตไหมครับตรงนี้เป็นจุดที่โดนแยกออกจากกันนะครับเราก็แตะที่คลิปข้างหลังนะครับแล้วก็กดค้างนะครับดึงลงมาข้างล่างครับแบบนี้ครับดึงมาใส่ตรงจุดตัดตรงนี้นะครับกดค้างแล้วก็ดึงมานะครับมันจะปุ๊บพอดีนะครับมันจะวิ่งเข้าหาจุดตัดพอดีนะครับในส่วนข้างหน้านี้เราก็สามารถที่จะกดนะครับแล้วก็ลบทิ้งได้เลยครับจากนั้นเราไปหาจุดที่2กันครับเลื่อนไปครับสมมุติผมจะให้มันอยู่จุดกึ่งกลางแล้วกันเนาะประมาณนี้นะครับเราก็คลิกที่คลิปข้างล่างครับจากนั้นเลื่อนไปหาคำว่าตรึงเหมือนเดิมครับคำว่าตรึงปุ๊บแบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนไปทางขวานิดนึงหาจุดที่มันตัดออกจากกันแล้วนะครับคลิกที่คลิปนะครับแล้วก็กดค้างดึงลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับเลื่อนมาอีกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็กดค้างดึงคลิปให้มันมาถึงจุดตัดตรงนี้ครับปุ๊บประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วคลิปข้างหน้าตรงนี้นะครับเราก็กดแล้วก็ลบทิ้งไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเอาอีกสักจุดหนึ่งเนาะเลื่อนไปครับผมจะเอาจุดนี้แล้วกันเนาะแล้วก็คลิกที่คลิปข้างล่างสุดนะครับเลื่อนไปทางขวาหาคำว่าตรึงเหมือนเดิมครับกดปุ๊บเข้าไปเสร็จแล้วก็เลื่อนไปทางขวาอีกนิดนึงครับแล้วก็มาแตะที่คลิปที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ลบทิ้งไปได้เลยครับจากนั้นนะครับเราก็จะไปทำการลบพื้นหลังออกนะครับวิธีการเลื่อนนะครับเพื่อนๆก็เอานิ้วมาแตะที่คลิปนะครับประมาณนี้นะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับเราก็มาคลิกคลิปแรกนะครับไปที่คำสั่งลบพื้นหลังนะครับเห็นไหมครับต่อไปอีกครับคลิกที่คลิปที่2ที่เราแยกมาแล้วก็ลบพื้นหลังเห็นไหมครับเริ่มมีตัวโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับกดปุ๊บเลือกคำว่าลบพื้นหลังนะครับเท่านี้ก็จะมีคลิปลักษณะแบบนี้เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานเรานิดหนึ่งนะครับเดินมาแล้วก็แยกร่างออกหายไปนะครับวิธีการจะไม่ทำให้มันหายไปนะครับเราก็แค่ไปแตะที่คลิปข้างบนสุดนะครับแล้วก็ดึงไปให้สุดคลิปเลยครับแบบนี้นะครับอันที่2เหมือนกันครับดึงให้สุดเลยครับปุ๊บอันสุดท้ายก็ดึงกลับเข้ามานิดหนึ่งประมาณนี้นะครับลองดูผลงานอีกรอบหนึ่งครับฟึ้งดึมเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับออกจากร่างแล้วก็มีร่างโผล่เอาไว้ให้เราใช้งานนั่นเองนะครับง่ายไหมครับเพื่อนๆแค่ไม่กี่ขั้นตอนเองครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็อาจจะไปใส่เพลงนะครับเ
พื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับคลิปนะครับเราก็กดกลับก่อนนะครับกดกลับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปที่ระบบเสียงเลือกเสียงเพลงนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับชอบเสียงอะไรก็ใส่ไปเลยนะครับสมมุติเอาเป็นเสียงนี้แล้วกดบวกไปเลยครับดึงนะครับกดค้างแล้วดึงมาข้างหน้าสุดนะครับก็จะมีเสียงเพลงโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเพลงมันยาวนะครับเราก็แค่กดนะครับแล้วก็แบ่งแยกออกนะครับฝั่งขวากดแล้วก็ลบทิ้งไปได้เลยนะครับเมื่อโอเคแล้วนะครับเราก็ Export ออกไปนะครับซึ่งในส่วนของ iOS นะครับตรงนี้ก็จะสามารถกำหนดความละเอียดกับอัตราเฟรมเรทได้นะครับซึ่งในตัวอย่างนี้ผมขออนุญาตใช้เป็น 1080p กับ30เฟรมเรทนะครับเสร็จแล้วกดส่งออกที่เป็นลูกศรชี้บนขวาตรงนี้นะครับก็เป็นการส่งออกเป็นที่เรียบร้อยเลยนั่นเองครับเดี๋ยวไปดูผลงานตอนท้ายได้เลยครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการแยกร่างง่ายๆแบบนี้นะครับแอป CapCut สามารถตัดต่อคลิปวิดีโอได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้กับวิดีโอของเพื่อนๆได้เลยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอนะครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งในช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ